ลองนึกภาพนะครับคุณยืนอยู่บนขอบหน้าผาสูงจากข้างล่างกว่า500เมตรด้านหลังคือที่ราบกว้างของกัมพูชาเรียบไปจนสุดสายตาด้านหน้าคือปราสาทหินอายุกว่า1,000 ปียืนนิ่งอยู่บนขอบผาแห่งนี้มาตลอดและปราสาทนั้นหันหน้ามาหาคุณแต่ที่อยู่หลังคุณน่ะไม่ใช่กัมพูชามันคือประเทศไทยปราสาทแห่งนี้กษัตริย์เขมรเป็นคนสร้างอุทิศให้เทพของเขมรแต่กลับหันหน้าออกไปทางเหนือมองหาดินแดนที่เราเรียกในวันนี้ว่าประเทศไทยทำไมครับคำตอบที่ได้จะเปลี่ยนวิธีที่คุณมองพรมแดนทุกแห่งในโลกนี้ไปเลยปราสาทเขาพระวิหารไม่ใช่แค่โบราณสถานธรรมดามีเรื่องหนึ่งที่ทำให้มันต่างจากปราสาทเขมรทุกแห่งในโลกปราสาทเขมรทุกแห่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออกหมดเลยครับไม่มีข้อยกเว้นนครวัดนครธมบายนบันไทยศรีทั้งหมดหันตะวันออกเหมือนกันแต่ที่นี่ที่เดียวที่หันไปทางทิศเหนือและยังมีเรื่องที่แปลกกว่านั้นอีกปราสาทนี้อยู่บนหน้าผาสูงกว่า500เมตรเหนือที่ราบกัมพูชาฝั่งกัมพูชาด้านล่างชันมากแทบขึ้นไม่ได้เลยทางขึ้นมีทางเดียวนั่นคือจากฝั่งไทยบันไดหินยาวกว่า800เมตรเริ่มจากที่ราบสูงโคราชแล้วไต่ขึ้นมาตามสันเขาคือคุณเดินเข้าปราสาทจากฝั่งไทยแต่พอขึ้นถึงยอดคุณอยู่ในกัมพูชาแล้วแบบนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญคนที่ออกแบบตั้งใจให้เป็นแบบนี้เพื่อจะเข้าใจว่าทำไมเราต้องย้อนกลับไปในยุคที่ยังไม่มีประเทศไทยยังไม่มีกัมพูชาย้อนไปในศตวรรษที่9ตอนนั้นพระเจ้ายโสรมันที่1กษัตริย์แห่งอาณาจักรเขมรเรียกยอดเขาแห่งนี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ในความเชื่อของฮินดูมีภูเขาอยู่แห่งหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลนั่นคือเขาพระสุเมนที่ประทับของพระศิวะสถานที่เชื่อมโลกมนุษย์กับสวรรค์กษัตริย์เขมรอยากสร้างเขาพระสุเมนขึ้นจริงๆบนโลกนี้และเลือกที่นี่จากนั้นตลอด300 ปีถัดมากษัตริย์เขมรหลายพระองค์ต่างผลัดกันมาต่อเติมปราสาทแห่งนี้พระเจ้าสุริยะวรมันที่1พระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่2จนถึงพระเจ้าสุริยะวรมันที่2พระองค์เดียวกับที่สร้างนครวัดสุดท้ายออกมาเป็นโครงสร้างยาวกว่า800เมตรทอดตัวตามแนวเหนือใต้นั่งอยู่บนขอบผาที่มองลงไปเห็นที่ราบกัมพูชาได้ไกลเป็น100 กิโลเมตรทีนี้กลับมาที่คำถามทำไมถึงหันไปทางเหนือนี่แหละครับคือคำตอบที่หลายคนไม่เคยได้ยินเทือกเขาพนมดงรักวางตัวตามแนวตะวันออกตะวันตกด้านใต้คือกัมพูชาผาชันมากขึ้นไม่ได้ด้านเหนือคือที่ราบสูงโคราชลาดเอียงลงมาเดินขึ้นได้สบายกษัตริย์เขมรรู้ดีว่าใครจะมาสักการะที่นี่คือคนที่อยู่บนที่ราบสูงทางเหนือคนที่เราเรียกทุกวันนี้ว่าคนไทยหรือคนอีสานแต่ที่สำคัญกว่านั้นสมัยนั้นยังไม่มีคำว่าไทยยังไม่มีคำว่ากัมพูชามีแค่อาณาจักรเขมรที่แผ่ออกไปครอบทั้งภูมิภาคคนที่ขึ้นมาสักการะที่นี่ทุกคนคือคนเขมรทั้งนั้นปราสาทหันไปทางเหนือเพราะนั่นคือทิศที่คนมาจากจนกระทั่งปลายศตวรรษที่19ฝรั่งเศสเข้ายึดอินโดจีนและต้องขีดเส้นพรมแดนกับสยามก็ส่งนักสำรวจออกมาทำแผนที่ปี1907แผนที่พิมพ์ออกมาตามหลักเส้นพรมแดนต้องเดินตามสันปันน้ำของเทือกเขาถ้าทำถูกปราสาทเขาพระวิหารควรอยู่ฝั่งสยามแต่แผนที่นั้นวาดผิดและปราสาทถูกวาดให้อยู่ในเขตกัมพูชาสยามได้รับแผนที่มาแล้วก็เงียบไม่พูดอะไรทั้งนั้นในกฎหมายระหว่างประเทศการเงียบหมายความว่ายอมรับและการเงียบครั้งนั้นส่งผลมาอีกกว่า50 ปีปี1962ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศที่กรุงเฮกตัดสินออกมา9-3ปราสาทเขาพระวิหารเป็นของกัมพูชาครึ่งศตวรรษที่เงียบกลายเป็นการสูญเสียที่เอาคืนไม่ได้แต่เรื่องยังไม่จบปี2008ยูเนสโกประกาศให้เป็นมรดกโลกในชื่อกัมพูชาไฟความขัดแย้งก็ลุกขึ้นมาอีกครั้งทหาร2 ฝ่ายปะทะกันมีคนบาดเจ็บและเสียชีวิตทั้งสองข้างปี2013ศาลโลกตัดสินอีกรอบยืนยันให้กัมพูชาได้ทั้งปราสาทและพื้นที่รอบๆทางขึ้นจากฝั่งไทยปิดตายนับแต่นั้นมรดกโลกที่เคยรับนักท่องเที่ยวหลักแสนคนต่อปีกลายเป็นสถานที่เงียบเหงาบนยอดเขาแต่มีคำถามหนึ่งที่น่าคิดครับหลังจากที่2 ฝ่ายต่อสู้กันมากว่า60 ปีเพื่อปราสาทแห่งนี้สุดท้ายแล้วปราสาทได้รับอะไรนักวิชาการหลายคนชี้ว่าตลอดช่วงที่ผ่านมาปราสาทแห่งนี้ถูกดึงเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของการเมือง
ทั้งสองฝ่ายต่างหยิบมันขึ้นมาพูดเวลาต้องการปลุกกระแสความรักชาติเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกโบราณสถานถูกใช้เพื่อการเมืองมาตลอดทุกยุคทุกสมัยแต่ราคาที่ปราสาทต้องจ่ายนั้นสูงมากข่าวหลายสำนักรายงานตรงกันว่าหลังขึ้นทะเบียนมรดกโลกมากว่า17ปีสภาพปราสาทเสื่อมโทรมลงเรื่อยๆยังไม่มีการบูรณะที่จริงจังเลยแต่นั่นยังไม่ใช่ตอนที่เจ็บปวดที่สุดของเรื่องนี้ครับปี 2025 ความขัดแย้งชายแดนระหว่างไทยและกัมพูชาปะทุขึ้นอีกครั้งและคราวนี้ปราสาทเขาพระวิหารเสียหายหนักที่สุดนับตั้งแต่มีการบันทึกรายงานระบุความเสียหายกว่า562จุดทั่วบริเวณปราสาทผู้เชี่ยวชาญบอกว่าการซ่อมแซมให้กลับมาดีเหมือนเดิมอาจต้องใช้เวลาถึง 20-30 ปีลองนึกดูนะครับปราสาทที่ใช้เวลากว่า300ปีสร้างต่อสู้กัน60ปีเพื่อให้ได้มาแล้วก็ได้รับความเสียหายในความขัดแย้งที่ไม่มีทีท่าจะจบลงบางทีเราต้องหยุดถามตัวเองนะครับว่าเราต่อสู้เพื่อปราสาทหรือเพื่ออะไรกันแน่ปราสาทที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้คนมาพบกันที่ยอดเขากลับกลายเป็นเหตุที่ทำให้คนแตกแยกกันก็ย้อนกลับมาที่คำถามเดิมครับทำไมปราสาทเขมรแห่งนี้ถึงหันไปทางทิศเหนือหาประเทศไทยเพราะตอนที่สร้างยังไม่มีประเทศไทยยังไม่มีกัมพูชามีแค่ภูเขามีแค่คนและความเชื่อว่ายอดเขานี้คือทางขึ้นสู่สวรรค์ปราสาทหันไปทางเหนือเพราะนั่นคือทิศที่คนเดินมาแต่มนุษย์ลากเส้นลงบนแผนที่เส้นนั้นกลายเป็นพรมแดนกลายเป็นสนามรบและปราสาทที่สร้างขึ้นเพื่อเชื่อมโลกกับสวรรค์ก็ถูกใช้เพื่อแบ่งคนออกจากกันบทเรียนจากปราสาทเขาพระวิหารคือนี่ครับสิ่งที่มนุษย์สร้างด้วยความศักดิ์สิทธิ์อาจถูกทำลายได้ด้วยน้ำมือของมนุษย์เองพรมแดนที่เราล่าขึ้นมาไม่ใช่ความจริงของโลกมันแค่เป็นข้อตกลงที่เราเลือกจะเชื่อแล้วคุณล่ะครับคิดว่าปราสาทแห่งนี้ควรเป็นของใครทิ้งคำตอบไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับและถ้าเรื่องนี้ทำให้คุณคิดอย่าลืมกดติดตาม Watch Story ไว้ด้วยนะครับเพราะเรามีเรื่องราวดีๆแบบนี้รออยู่อีกเยอะมากเลยครับ